อาจารย์ท่านที่สองท่านจะพูดคุยเรื่องของหนังสือ Bird Guide of Thailand นะฮะเขียนโดยนายแพทย์บุญส่งเลขากุลครับอาจารย์ท่านนี้วิทยากรของเราครับท่านเป็นเจ้าของรางวัลลูกโลกสีเขียวประจำปีพุทธศักราช 2550 ครับขอพวกเราปรบมือต้อนรับอาจารย์นายแพทย์รังสฤทธิ์กาญจนวณิชครับอาจารย์ครับในเวลาที่จำกัดนี้ผมขอเรียนถามคำถามแรกกับอาจารย์เลยนะครับว่าอยากจะขออาจารย์ช่วยสรุปภาพรวมของหนังสือที่อาจารย์ประทับใจเล่มนี้ครับก็หยิบ Bird Guide of Thailand ภาพนกอันนี้ไม่ใช่นก of Thailand นะฮะอาจารย์เอานกออสเตรเลียมานี่นะครับแฟนพันธ์แท้ตัวจริงครับนี่ที่เห็นนี่เป็นเรียก Rainbow Parakeet นะฮะเป็นของออสเตรเลียแต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะดูจะเก่ามากเลยนะฮะเป็นหนังสือที่ผมไปเห็นอยู่ในชั้นหนังสือของคุณแม่นะฮะตอนผมอายุ6 ขวบนะฮะแล้วก็จำได้ว่าเปิดมันทุกหน้านะครับแล้วก็เกิดความหลงไหลมากกับหนังสือเล่มนี้นะครับเต็มไปด้วยรูปวาดซึ่งวาดโดยคุณหมอบุญส่งเลขากุลนะฮะพวกเราอาจจะไม่ทราบเคยได้ยินชื่อท่านหรือเปล่านะฮะตอนสมัยเราเรียนประถมเราอาจจะเคยอ่านหนังสือเช่นเรื่องชีวิตฉันลูกกระทิงนะฮะเรื่องของเรื่องเป็นเกี่ยวกับเด็กเป็นนิยายหรือเรื่องราวธรรมชาติให้กับเด็กๆนะฮะที่หมอบุญส่งเขียนแต่หนังสือที่ท่านทำหนังสือวิชาการเนี่ยใหญ่ๆก็จะมีคู่มือดูนกคู่มือดูศึกษาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆนะฮะอันนี้คือเล่มแรกที่ออกเมื่อปี1963ก่อนผมเกิด2 ปีนะฮะแล้วก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่2ก่อนออกเมื่อปี1974แล้วไงเนี่ยนะฮะแล้วก็เล่มนี้1991นะฮะเป็น edition ที่3ซึ่งก็กว่าผมจะได้มีโอกาสดูนกจริงๆจังๆนี่คือตอนคือเราได้เห็นหนังสือนี้มาตลอดนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ใช้อย่างจริงจังเนี่ยตอนมาเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่1นะฮะก็คือ2527นะฮะปีนั้นก็ได้ใช้หนังสือคู่มือเนี่ยก็ติดตัวตลอดเวลาเข้าห้องน้ำก็ติดตัวไปด้วยนะครับก่อนนอนก็อ่านตลอดเวลาจำได้ทุกหน้าเลยนะครับแล้วก็ฝันเห็นรูปนกแต่ละตัวในนี้นะฮะโอ้มันสวยอะไรขนาดนี้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้แล้วมันจะไปหามาที่ไหนล่ะเนี่ยนะฮะจะต้องเดินทางไปไกลขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะก็ฝันวางแผนมากมายว่าจะไปหาไอ้นกเหล่านี้ได้ยังไงนะฮะอย่างเล่มแรกเนี่ยนะฮะจะบรรจุนกไว้ทั้งหมด800 กว่าตัวนะฮะแต่ว่าต้นเล่มปัจจุบันนี้ก็ตอนนี้997ชนิดแล้วนะฮะก็คือทั่วประเทศไทยเรามีเกือบ1,000 ชนิดแล้วนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากว่าอยากจะไปดูแล้วอะไรทำให้อาจารย์ประทับใจหนังสือหรือว่าภาพนกถึงขั้นจะหลับจะนอนจะเข้าห้องน้ำต้องเอาไปด้วยนะครับมันมีอะไรถึงขั้นนั้นมันสวยเหลือเกินนะครับมันแบบนะฮะดูสิครับเดี๋ยวให้ดูนกตัวจริงก่อนเลยได้ไหมครับเวลาเราน้อยผมกลัวว่าจะไม่น้อยเนี่ยฮะก็ตัวเองก็มีโอกาสได้ออกไปในธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นนกอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะผมก็ได้เห็นได้แถวเนี่ยวัดอุโมงค์ก็มีเยอะบ้านผมก็มีนะฮะเสียงร้องเพราะมากผมจะร้องให้ฟังนะฮะมันร้องนะฮะจำนวนนี้แต่จริงๆมันร้องเพราะกว่านี้นะฮะผมร้องไม่เหมือนกันเลยมันชื่อเจ้าเนี่ยฮะนี่คือตัวผู้นะฮะแล้วเสียงร้องมันเนี่ยโอ้โหพร้อมเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันชื่ออะไรนะฮะเราเห็นปุ๊บแล้วก็เห็นนกอยู่รอบๆตัวได้ยินเสียงร้องทุกวันก็อยากชื่อก็ต้องมาเปิดหนังสือดูนะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นชื่อนกกางเขนดงนะฮะคือการรู้จักชื่อเนี่ยก็เป็นสเต็ปแรกของการรู้จักและเข้าใจอะไรเขามากไปกว่านั้นเหมือนเรารู้จักใครมีใครหน้าตาดีสักคนเราก็ต้องรู้จักชื่อเขาก่อนจะรู้นิสัยใจคอเป็นยังไงชอบกินไอติมรสอะไรเงี้ยมันก็อีกสเต็ปหนึ่งใช่ไหมฮะอย่างเจ้าตัวนี้อะครับโอ้โหเห็นก็ไปทีนึงนะฮะแบบตอนนี้จริงเห็นจากหนังสือก่อนนะฮะแล้วก็มาเห็นครั้งแรกเนี่ยที่เพื่อนบ้านผมอยู่ตรงวัดผาลาดนะฮะขึ้นไปขึ้นทางดอยสุเทพเนี่ยนั่งจากหน้าต่างบ้านก็เห็นแล้วนะครับมันมากินลูกตะขบดูกับคุณแม่2 คนโอ้โหนกอะไรทำไมมันสวยขนาดนี้ตัวผู้นี่สีแดงแป๊บเลยนะฮะส่วนตัวเมียเนี่ยสีเหลืองนะฮะนั้นแดงกับเหลืองอยู่ด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะบินมานะผัวเมียกันแล้วก็คือบางคนเรียกว่าสุริยันจันทรานะฮะแต่จริงๆก็คือมันเป็นนกพญาไฟนะฮะก็สวยเหลือเกินสีแดงมีก็มีสีม่วงนะผมไปเร็วๆแล้วกันนะฮะใส่เสื้อเจอร์ซี่แบบเหมือนกับกำลังแข่งรักบี้เลยนะฮะเจ้าตัวนี้ชื่อนกคักคูสีม่วงนะฮะมีอาชีพพิเศษเลยนะครับก็คือว่ากินตัวบุ้งได้นะฮะที่มีหนอนที่มีขนคันคนอื่นกินไม่ได้ตัวนี้กินได้คอทองแดงนะฮะกินได้สบายมากเลยเจ้าตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับน้องเห็นเนี่ยนี่ถ่ายจากดอยสุเทพนี่เองนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นไงครับเหมือนหนังการ์ตูนเลยนะครับใส่หมวกกันน็อกนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเผื่อบินไปชนกิ่งไม้ไม่เป็นไรนะครับพญาปากกว้างหางยาวนะครับบางตัวกลมก็ทุก
เล็กๆนะฮะตัวนิดเดียวนะฮะนี่เกาะอยู่บนยอดดอยนะครับอันนี้ชื่อนกจับแมลงคิ้วขาวนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยหลงไหลเรื่องนี้มากนะครับแล้วก็ผมทำงานตอนจบไปเป็นแพทย์ผมไปทำงานที่โรงพยาบาลด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับมีอยู่ภาคหนึ่งเนี่ยผมทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะกับเด็กๆนะฮะสอนให้เข้าใจเรื่องธรรมชาติอะไรแล้วครั้งหนึ่งผมลาออกจากการเป็นแพทย์เลยนะฮะเพราะว่าคิดว่าคนเป็นแพทย์เป็นเยอะละคนทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยมีผมก็ออกไปฮะผมไปทำงานวิจัยกับนกตัวเนี้ยนะฮะไปศึกษาไปคุกเช้าจดเย็นอยู่กับไอ้นกตัวนี้นะฮะนกเงือกตัวนี้ซึ่งเสียงร้องมันก็ตามนกเงือกมีหลายชนิดนะฮะจนนี้ร้องเสียงกกอห้องก็เลยเรียกนกกกก็ได้นกกระหังนะฮะบางทีมก็ร้องว่าอย่างเงี้ยบางคนได้ยินเข้าป่าได้ยินแล้วใครวะอะไรเงี้ยตกใจนะฮะนกเงือกตัวใหญ่มากนะครับปากถึงหางเนี่ย150 เซนติเมตรนะตัวใหญ่มากเลยนะฮะ150 เซนนี่ก็เด็กม.1นะครับตัวใหญ่มากเลยบอกในที่นี้มีใครตัวเล็กกว่านกเงือกใช่ไหมฮะนะครับเจ้าตัวนี้ก็น่ารักนะฮะหน้าตากระปุกลุกอันนี้มันชื่อนกเขาแคระนะฮะเหมือนนกฮูกตระกูลนั้นนะฮะอาจารย์นกฮูกแต่ว่าตัวเล็กนิดเดียวตาเนี่ยมันเหมือนคนคืออยู่ด้านหน้าเหมือนกันเพราะมันต้องการให้ visual field ของตาซ้ายตาขวานี่มัน overlap กันถ้าไม่เห็น3 มิติได้นะครับจะได้จับเหยื่อได้แต่ว่าข้อนั้นพิเศษของมันนะฮะคือมันหันหัวได้180 องศาเลยนะฮะอันนี้นักเรียนอย่าทำตามนะฮะเดี๋ยวนะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราหันหัวปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าข้างหลังหัวมันมีลูกตาหลอกด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นนกเขาตัวเล็กครับแล้วเวลามาเหยี่ยวตัวใหญ่ๆมาจะจับกินมันก็จะรอมันเผลอหันหลังไม่เผลอสักทีฮะข้างหน้าก็มีตาข้างหลังก็มีตาอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็คือความมหัศจรรย์ที่หนังสือเล่มนี้นะฮะมันเปิดประตูไปสู่โลกอันใหญ่โตมโหฬารผมยอมรับอย่างว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอ่านนิยายอะไรเงี้ยอย่างอาจารย์แอดนะฮะทำให้ผมเนี่ยยอมรับเลยว่าความเข้าใจในมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องว่า EQ เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยรู้ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือไม่ค่อยเข้าใจว่าผมว่านิยายเนี่ยหรือว่าฟิกชันเนี่ยสอนให้เราเข้าใจความคิดหรือความว่าปรัชญาต่างๆเนี่ยดีมากแต่ผมนี่เป็นคนชอบนอนฟิกชันแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะนอนฟิกชันก็จริงอ่ะแต่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อไม่ใช่วิชาวิทยากขค401อะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะมันเป็นความมหัศจรรย์ธรรมชาติที่เราเปิดประตูเข้าไปแล้วไปเรียนรู้ว่าโอ้โหนกแต่ละตัวมีอะไรบ้างอย่างตัวนี้โอ้โหเห็นแล้วต้องเห็นสักครั้งในชีวิตฮะให้ได้นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้เรารู้ผมจำได้เดี๋ยวอาจารย์ลองเปิดดูมันอยู่หน้า315เนี่ยผมมั่นใจเลยนะฮะใช่เปล่าอาจารย์ถ้าผิดอาจารย์บอกด้วยนะมันชื่อเจ้าแซวสวรรค์นะฮะฟังชื่อก็เคลิ้มแล้วนะฮะแซวสวรรค์นะฮะหางยาวเปี้ยวเลยนะฮะไปอย่างเร็วๆเนี่ยนี่คือสารบัญของใช่ไหมอาจารย์โทษทีถูกนะฮะอาจารย์นะฮะโอเคนะฮะคือผมจำหน้าเกือบได้หมดเลยนะฮะอาจารย์อันนี้คือสารบัญของหนังสือเล่มนี้ซึ่งจะเป็นสารบัญที่ไม่เหมือนหนังสืออื่นคือเป็นพิกโตแกรมนะฮะเป็นรูปที่เลือกมาตัวแทนนกของแต่ละตัวในประเทศไทยนะครับใช่ครับอย่างไอ้ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ฮะอันนี้ก็เก็บไว้หน้าอันนี้คนละเล่มกันอันนี้เป็นเล่มภาษาไทยนะฮะเล่มภาษามันมีเล่มภาษาไทยภาษาอังกฤษเล่มนี้เป็นเล่มภาษาอังกฤษนะฮะก็รายละเอียดหนังสือผมไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะแต่ว่าอย่างเจ้าตัวนี้ก็ปิจจลิวทุกคนคงได้ยินนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังปัญหาเยอะนะครับคนชอบฟังเสียงร้องมันแล้วก็ไปจับใส่กรงความผิดที่มันต้องโดนขังคุกตลอดชีวิตนี่คือร้องเพลงเพราะโดนจำคุกตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็โดนตอนนี้เนี่ยในเมืองเชียงใหม่เราเคยเป็นนกคู่บ้านคู่เมืองเราก็จะสูญพันธุ์ไปแล้วฮะอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ตอนนี้ผมตั้งเป็นชมรมอนุรักษ์นกและธรรมชาติล้านนานะฮะก็พยายามที่จะรณรงค์เรื่องการดูแลไม่ให้นกในล้านนาเราสูญพันธุ์ไปตัวนี้ก็ร้องตามชื่อเลยฮะปิจจลิวนะฮะปิจจลิวนะฮะแบบนี้นะครับโอเคอาจารย์ก็เดี๋ยวอาจารย์คงต้องถามคำถามดีกว่าครับผมก็ถ้าร้องเพลงเพราะแล้วต้องถูกขังกรงไว้ตลอดชีวิตอาจารย์ผาสุกก็ต้องอยู่ในกรงใจของ น้องๆไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ1 นาทีสุดท้ายครับอาจารย์ครับอยากจะขออาจารย์ฝากข้อคิดนะฮะว่าเราในฐานะเป็นมนุษย์จะอยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะครับจะฝากข้อคิดอะไรให้กับน้องๆนะครับเนื่องจากเวลามันน้อยมาหลังเราค่อยคุยกันใหม่นะฮะเรื่องนกเนี่ยคือบรรยายเรื่องหัวใจผมไม่เคยสนุกเลยนะฮะผมบรรยายเรื่องนกนี่เท่ากันก็ผมคิดว่ามันอย่างที่บอกฮะมันนำเราไปสู่ธรรมชาติการเราเข้าไปสู่ธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เรารู้จักเจียมตัวนะฮะผมรู้เลยว่าผมอยู่ในธรรมชาติผมรู้เรามีเงินทองเท่าไหร่นี่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับคือเงินอย่างมากก็เอาไว้อาจจะเป็นเชื้อไฟไว้จุดไฟอะไรนะคือ
เราเจียมตัวเองนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะฮะเราตัวเองเนี่ยเราเกิดขึ้นมาแล้วดับไปมันไม่มีผลอะไรเลยฮะนั้นแล้วเราก็เริ่มรู้ว่าเรามีเพื่อนในโลกนี้มากมายโลกนี้ไม่ได้มีแต่มนุษย์นะฮะเราจะบอกว่าโลกนี้เป็นโลกของมนุษย์ไม่ใช่นะฮะแล้วก็ผมรู้ว่าเรารู้สึกเคารพชีวิตต่างๆมากขึ้นนะฮะเรารู้จักว่ามันมีสิ่งต่างๆมากขึ้นนะฮะอย่างเรื่องนี้ก็ไปกับเพื่อนๆดูนกคนกลางก็ดูนกเหมือนกันไม่ทราบนกอะไรนะฮะคนกลางนะฮะแต่งตัวอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะฮะเขาต้องแต่งกันอย่างนี้นะฮะแต่งตัวรัดกุมนะฮะในคนอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็น resident อยู่แผนกอายนะครับแผนกตานะฮะตอนนี้จบไปแล้วเป็น fellow นะฮะแล้วก็นี่เป็นสมุดบันทึกผมเองนะฮะผมก็เขียนหนังสือเองด้วยนะครับก็คือวาดรูปนกที่ไปต่างๆนะฮะก็สร้างหนังสือเองนี่นกไต่ไม้สีสวยต่างๆนะฮะก็ธรรมชาติให้อะไรนะฮะก็อยากจะบอกว่านะฮะคือมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตถ้าเรารักอะไรมากพอเราแคร์อะไรมากพอนะครับผมคิดว่าเขาบอกว่าอะไรนะวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยนะฮะเขาบอกถ้าเราบริโภคทรัพยากรธรรมชาติอย่างบ้าคลั่งเนี่ยนะฮะเหมือนโอ้โหเราเห็นอะไรบ้างอะแมเดี๋ยวนี้นะฮะเด็กเล่นเกมก็เนื้อหาหรืออยากได้ iPhone 4 อะไรเงี้ยนะฮะอาจารย์แอดก็มีใช่ไหมรุ่นใหม่ๆไม่ได้เป็นของเสียหายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับโลกทางวัตถุอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ได้มองลองทางนี้นะฮะก็จะทำให้หัวใจเราอาจจะเหี่ยวสมองโตนะฮะความรู้มากมายแต่หัวใจเหี่ยวมีความรู้แต่ไม่มีความรักเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งต่างๆอะไรแล้วก็ทำให้วิถีชีวิตของเราอาจจะไปรบกวนกับธรรมชาติมากมายผมคิดว่าในที่สุดก็กลับมาที่ตัวเราครับว่าเราทำอะไรทุกวันเนี่ยทุกคนเป็นจำเลยคดีโลกร้อนคดีตัดไม้ทำลายป่าทุกคนนะฮะแต่เราจะเป็นจำเลยให้น้อยคดีให้น้อยที่สุดได้ยังไงผมว่ามันก็กลับมาถึงที่ตัวเราว่าเราก็คงจะผมขี่จักรยานมาทำงานทุกวันนะครับก็ผมคิดว่าก็ทำในส่วนผมทำได้แต่จริงๆไม่ใช่หรอกผมจะได้จอดใกล้ๆตึกนะฮะไม่ต้องเดินไกลนะฮะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะคือเป็นสิ่งที่เราทำได้ผมว่ามันก็กลับมาที่ตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตมากมายแต่เราทำในสิ่งที่เราทำได้เราอาจจะมองภาพใหญ่ก็จริงแต่เราทำในส่วนเล็กๆนะฮะก็คือก็บอก think globally act locally นะฮะคงแค่นี้นะครับขอบคุณ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับโอ้โห